หน้าหนุ่มคนเดียวเลยครับคนใหม่นี่หลุดเลยเหรอก่อนมีพี่มันไม่ได้ไว้เฉยพี่แต่งเพลงคอนเสิร์ตยังนะแต่งเพลงคอนเสิร์ตยังยังไม่ได้เริ่มเลยแต่งมันซ้ำของเดิมที่ตัวเองเคยแต่งเย็นแล้วนี่นะไอ้ที่โกนหนวดโคตรเย็นชื่นใจนี่ยังไม่ได้โกนอ่ะฉีดนิดเดียวฟูนะข้าวปากไม่อร่อยเดี๋ยวเข้าปากก็อีกแล้วไปคิวกล้องทำงานแล้วมาขอใหม่แล้วขอใหม่เลยขอใหม่ที่ขอเลยเติมไม่ต้องให้คิวบอกงานเจอพี่อาบน้ำเหรอกูเข้าห้องน้ำเลยได้ป่ะพี่น้ำแหละ
อ